วัสดีค่ะจากช่อง DIY by Little Bird นะคะก่อนอื่นเราก็ขอแนะนำตัวก่อนนะว่าเราเป็นช่องน้องใหม่เนาะคลิปนี้เพิ่งเป็นคลิปแรกนะคะคือทางเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำ DIY เนาะ DIY ในส่วนของนกเองนะคะอาจจะมีหลายๆแบบเนาะอาจจะเป็นงานกระดาษอาจจะเป็นงานปั้นหรืออาจจะเป็นงานไม้หรืออาจจะเป็นงานแบบวัสดุเหลือใช้แล้วเราเอามาทำเป็นของน่ารักเนาะนกก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่ามีบางคลิปที่ผิดพลาดประการใดนกต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเพราะว่าทางเราเป็นน้องใหม่จริงๆนะคะและคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับนกจริงๆเนาะถ้าใครมีอะไรแนะนำสามารถแนะนำได้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะว่าอยากให้ทำอะไรอยากแนะนำอยากให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้ปรับตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยแนะนำเข้ามาได้นะคะนกยินดีน้อมรับทุกคำแนะนำเนาะมาเริ่มที่งาน DIY ชิ้นแรกเลยนะคะชิ้นแรกวันนี้นะคะนกจะมาสอนเพื่อนๆทำกล่องกระดาษทิชชู่จิ๋วนะคะกล่องกระดาษทิชชู่จิ๋วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ากล่องกระดาษทิชชู่จิ๋วเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือแบบเนาะแบบกล่องกระดาษทิชชู่นะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ลายที่น่ารักนะเพื่อนๆสามารถเอาแบบแกะกล่องออกมาแล้วก็มาสแกนได้นะคะสมมุติว่าอยากได้ลายหมีผู้อยากได้ลายที่เป็นการ์ตูนนะคะเพื่อนๆสามารถเอาไปสแกนได้เลยเนาะอุปกรณ์อย่างที่สองนะคะอย่างที่สองก็คือกระดาษทิชชู่นะคะอุปกรณ์ชิ้นที่3นะคะก็จะมีกาวลาเท็กซ์เนาะอุปกรณ์ชิ้นที่4นะคะจะเป็นสกอตเทปนะคะจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เนาะแต่นกเอามาเคลือบเพื่อความเงานะคะเพื่อความเงาเนาะแล้วเวลาโดนน้ำเนี่ยกระดาษจะได้ไม่ยุ่ยด้วยนะคะอาจจะกันน้ำได้ระดับหนึ่งแต่อาจจะกันได้ไม่มากนะคะชิ้นที่5นะคะชิ้นสุดท้ายนะก็คือกรรไกรนะคะมีแค่นี้เองทั้งหมด5อย่างอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามาตัดตามรอยเส้นนี้เนาะนะคะส่วนใครที่อยากได้แบบนะคะเดี๋ยวนกจะใส่ไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างเนาะแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะเดี๋ยวนกตัดก่อนนะส่วนใครเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากได้ลายน่ารักเนาะเพื่อนๆสามารถเอาไปสแกนได้นะคะอันนึงก็เสร็จแล้วนะคะนี่นะแบบที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยเนาะเพราะว่าไฟมันส่องนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาพับตามเส้นนี้เนาะมันจะมีเส้น1 2 3นะคะแล้วก็เส้นแนวตั้งแบบนี้นะ2เส้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะนกขออนุญาตปรับกล้องเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะตัดตรงนี้เนาะถึงแค่ตรงนี้นะคะเส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3นะคะตัดแค่3เส้นนะถึงแค่ตรงนี้อย่าให้เลยนะคะเดี๋ยวมันจะขาดหมดนะคะตัดทั้ง2ด้านเลยเดี๋ยวนกจะตัดให้ดูเนาะแล้วก็เส้นที่3นะคะแล้วก็มาอันนี้เนาะเส้นที่1เส้นที่2นะคะแล้วก็เส้นที่3นะ3เส้นแล้วนะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะพอตัดเสร็จแล้วนะคะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการเคลือบเนาะเพื่อให้มันเงาแล้วก็เวลาโดนน้ำนะคะมันจะได้แบบยืดอายุนิดนึงนะคะจะได้แบบไม่ละลายเนาะหมึกมันจะได้ไม่ละลายนะคะเพื่อนๆพับที่เราตัดเมื่อกี้นะคะพับเข้านะเพราะว่าตรงนี้เราจะไม่สามารถติดกาวได้นะคะจะไม่ขอโทษค่ะตรงนี้จะไม่สามารถติดสกอตเทปได้นะคะเพราะว่าถ้าเราติดสกอตเทปลงไปเนี่ยแล้วเราติดกาวลงไปนะคะ
มันจะไม่อยู่เนาะเพราะมันจะลื่นนะคะพับตรงนี้เข้ามานะตรงที่เราตัดเมื่อกี้นะคะพับเข้ามาทั้งสองด้านเลยแล้วก็จะมีตรงขาวๆตรงนี้นะคะที่ต้องติดกาวเนาะสรุปแล้วก็คือเราจะเคลือบแค่ตรงกลางแค่นี้นะแค่ตรงกลางแค่นี้นะคะเดี๋ยวหนูเคลือบให้เพื่อนๆดูเนาะถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะคะหรือว่านกสอนเร็วไปหน่อยหรือว่าอยากให้สอนยังไงแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะแล้วเราก็แปะลงไปเลยนะคะรูดนิดนึงเนาะเวลาแปะเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนะคะเพราะว่าสกอตเทปเนี่ยกับกระดาษนะคะระวังที่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะฟองน้ำอะค่ะฟองอากาศอะค่ะจะเป็นจุดๆเนาะเวลาติดต้องใจเย็นๆนะคะหรือถ้าใครยังไม่ถนัดน้องแนะนำเนาะพอเราวางลงไปปุ๊บใช้อันเนี้ยชุบน้ำนิดนึงนะคะอย่าให้เปียกมากนะให้พอหมาดๆนะคะแล้วก็ถูตรงนี้ไปนะคะอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะแล้วเราก็ตัดออกนะคะตัดส่วนที่เกินออกได้เลยนะคะแล้วก็ในแบบของนกนะคะมันจะมีช่องให้ตรงนี้เนาะช่องกลมๆตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันเล็กมากจะเป็นช่องที่กระดาษทิชชู่เนี่ยโผล่ออกมาอย่างนี้นะคะเราสามารถเอากรรไกรเนี่ยค่อยๆเล็มหรือใช้คัตเตอร์ก็ได้นะช่วงนี้ต้องระวังนะคะต้องใช้สมาธินิดนึงเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นช่องแบบเล็กนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนกใช้กรรไกรเล็มได้แล้วนะคะก็จะเป็นช่องประมาณนี้เนาะเอาไว้พอให้กระดาษทิชชู่ออกมาได้นะคะอันดับต่อไปนะคะเราก็พับตามรอยที่เราพับไว้เลยอันดับแรกนะคะเราติดกาวตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งติดทางอื่นนะคะให้ติดตรงนี้ก่อนตรงนี้นะคะเรามาดูกันอย่าติดเยอะนะคะเพราะว่างานนี้เป็นงานกระดาษเนาะเดี๋ยวมันจะเยิ้มนะคะค่อยๆแปะแล้วเราก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็เลือกด้านใดด้านหนึ่งนะคะใช้แค่ด้านเดียวก่อนนะติดกาวแค่ด้านเดียวก่อนนะคะพับเข้าไปเนาะจะพับด้านไหนก่อนก็ได้นะคะพอแปะเสร็จแล้วนะคะเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้กาวแห้งก่อนนะอย่าเพิ่งปิดด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราไม่ได้ใส่กระดาษทิชชู่เนาะแล้วเราระหว่างรอกาวแห้งนะคะเราก็ใช้กระดาษทิชชู่เนาะดึงออกมา1แผ่นนะคะดึงออกมา1แผ่นแล้วก็กะตรงช่องนะคะเพื่อนๆกะตรงช่องว่าให้มันออกมาได้เนาะไม่ต้องแบบว่าให้มันแน่นมากก็ได้นะคะแต่แบบให้พอเอาออกได้นะแต่ไม่ต้องพอดีเป๊ะก็ได้นะแล้วก็จะตัดเป็น4ชิ้นแบบนี้นะมี4ชิ้นนะคะได้ออกมา4ชิ้นนะพับครึ่งนะคะแล้วก็พับครึ่งอีกแผ่นหนึ่งหันหน้าเข้าหากันนะคะเพราะว่าเวลาเราดึงออกเนี่ยมันจะได้เป็นป๊อปอัพเนาะใครอยากได้เยอะขนาดไหนก็ใส่ได้เลยนะคะตามที่ชอบนะแต่อันนี้น้องจะใส่แค่4แผ่นนะคะอันนี้น้องทำตัวอย่างให้ดูเนาะใส่สลับกันไปสลับกันมานะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็สอดกระดาษถ้ามันใหญ่ไปเราสามารถพับได้นะคะพับครึ่งได้เนาะแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะคะนกลืมบอกนิดนึงนะข้างบนที่เราเหลือไว้ที่จะดึงป๊อปอัพเนี่ยให้อยู่ด้านบนนะคะเอานิ้วกดไว้เนาะแล้วก็สอดเข้าไปในนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะดึงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นป๊อปอัพนะคะแล้วก็ปิดได้เลยค่ะกาวอย่างที่นกบอกนะคะว่ามันเป็นงานกระดาษเนาะเพื่อนๆอย่าทาเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเยิ้มนะแล้วก็ปิดอย่างนี้ได้เลยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนี่คือกล่องกระดาษทิชชู่จิ๋วเรียบร้อยแล้วนะคะกล่องกระดาษทิชชู่จิ๋วเนาะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกนะคะอาจจะมีอะไรผิดพลาดในหลายๆอย่างนะคะนกต้องขอโทษด้วยเนาะส่วนเพื่อนๆอยากให้คลิปต่อไปเป็นอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำ DIY ชิ้นที่2เป็นอะไรนะคะส่วนวันนี้ต้องขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ